ติดอยู่บนเรือผีแต่พวกมันไม่ใช่ผีขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยกันวันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่องไวรัสคนเหล็กไวรัสเปลี่ยนพันธุ์ยึดโลกหนังออกฉายปี 1999 ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แชร์คอมเมนต์และอย่าลืมกดติดตาม TikTok สปอยกันของเรากันด้วยนะครับและตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางง่ายๆด้วยการกดปุ่มซุปเปอร์แตงเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันได้ครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับณใจกลางมหาสมุทรแห่งหนึ่งมีเรือแลบวิจัยของรัสเซียลอยอยู่กลางทะเลเรือลำนี้มีชื่อว่าเรือโวคอฟเรือลำนี้ทำหน้าที่รับสัญญาณวิทยุจากสถานีอวกาศเมียที่ลอยอยู่นอกโลกเพื่อนำข้อมูลมาทำวิจัยในงานวิทยาศาสตร์ระหว่างที่ทุกคนต่างก็ทำหน้าที่กันไปตามปกตินักวิทยาศาสตร์หญิงคนหนึ่งก็กำลังเล่นหมากรุกกับนักบินบนเครื่องอย่างสนุกสนานด้วยแต่แล้วจู่ๆนักบินหญิงบนสถานีอวกาศก็ได้เห็นวัตถุเรืองแสงอะไรบางอย่างเธอจึงหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเก็บข้อมูลเอาไว้และคนอื่นๆบนยานก็เข้ามาดูด้วยความสนใจว่ามันคืออะไรกันแน่แต่แล้วสิ่งที่ดูเหมือนวัตถุเรืองแสงมันกลับพุ่งเข้ามาหาพวกเขาและกลายเป็นว่าที่จริงมันไม่ใช่วัตถุหรือยานแต่มันเป็นคลื่นแสงและวิทยุพลังงานสูงและมันก็พุ่งเข้าใส่ยานจนทำให้คนในยานตกใจและเกิดความโกลาหลพวกที่อยู่บนเรือด้านล่างเองก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและสัญญาณภาพและเสียงของพวกบนยานอวกาศเมียก็ขาดหายไปพร้อมๆกับเสียงกรีดร้องของพวกเขาคลื่นพลังงานพวกนั้นถูกส่งจากสถานีอวกาศพุ่งตรงเข้ามาที่เรือของพวกเขาด้วยเหมือนกันจนทำให้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์บนเรือช็อตแล้วก็พังกันไปจนหมดและหนึ่งในลูกเรือก็บอกว่าพวกเขากำลังโดนใครบางคนแฮกระบบสำคัญของเรือไปก่อนที่ทุกคนทั้งบนเรือและยานอวกาศจะกรีดร้องและโหยหวนไปพร้อมๆกันและภาพก็ตัดหายไป7 วันต่อมาเกิดพายุใต้ฝุ่นที่ทะเลแปซิฟิกตอนใต้เรือเก็บกู้และขนส่งสินค้ากำลังติดอยู่กลางพายุลูกนี้ทุกคนบนเรือพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดไปให้ได้ฟอสเตอร์ต้นหนเรือพยายามหาเส้นทางและวิธีการที่ดีที่สุดที่จะสามารถใช้หนีได้แต่กัปตันกลับไม่เห็นด้วยกับตัวเลือกของฟอสเตอร์เลยสักข้อน้ำเริ่มเข้ามาท่วมห้องเครื่องของเรือสตีฟวิศวกรของเรือก็รีบเข้ามาแจ้งกัปตันทันทีและแนะนำว่าพวกเขาจะต้องปลดเรือสินค้าที่พวกเขาเพิ่งจะไปกู้มาได้ทิ้งไปเพื่อจะได้ไม่โดนมันลากจมลงน้ำไปด้วยแต่กัปตันกลับปฏิเสธเสียงแข็งเพราะเรือที่พวกเขาไปเก็บกู้มันนั้นมีราคาที่สูงมากและเขาก็กำลังเป็นหนี้มหาศาลเรือสินค้าลำนี้จะมีความสำคัญกับกัปตันมากสตีฟยืนยันที่จะปลดเรือสินค้าทิ้งเพราะยังไงชีวิตก็สำคัญกว่ากัปตันจึงยกปืนขึ้นมาขู่สตีฟเอาไว้แต่ด้วยความรุนแรงของพายุสุดท้ายเชือกผูกเรือสินค้าก็ขาดออกและเรือก็จมลงอยู่ดีพวกเขาทำอะไรต่อไม่ได้นอกจากต้องหนีเข้าไปหลบกบดานที่ตาพายุก่อนเพื่อความปลอดภัยลูกเรือลงไปตรวจสอบดูความเสียหายของเรือและก็พบว่าเรือลำนี้นั้นกำลังจะจมแต่ฟอสเตอร์เองก็ได้รับสัญญาณจากเรือลำหนึ่งใกล้ๆเธอจึงรีบโทรไปแจ้งให้กัปตันรู้ในตอนที่กัปตันกำลังจะจบเรื่องราวด้วยตัวเองพอดีเพราะเขาเพิ่งจะเสียเงินก้อนโตที่จะเอาไปใช้หนี้พอกัปตันได้ยินแบบนั้นเขาจึงหยุดไปก่อนและก็ให้ไปทำการตรวจสอบเรือที่ส่งสัญญาณมาและก็ได้รู้ว่ามันคือเรือโวลคอฟเรือวิจัยรัสเซียเมื่อต้นเรื่องที่หายสับสูญไปพวกเขาขึ้นไปสำรวจบนเรือเพื่อหาผู้รอดชีวิตโดยเหลือลูกน้องไว้2 คนที่ด้านล่างเพื่อซ่อมเรือพวกเขาออกไปหาคนแต่ก็ไม่เจอใครเลยแม้กระทั่งศพแต่บนเรือนั้นกลับมีรอยกระสุนอยู่มากมายรวมถึงมีรอยเลือดอยู่เต็มไปหมดที่ชั้นเคบินเองก็มีกองหนังสือมากมายอยู่บนพื้นเหมือนมีใครบางคนกำลังค้นหาข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่พวกเขาคำนวณมูลค่าของเรือลำนี้และก็พบว่ามันมีมูลค่ากว่า$300 ล้านแปลว่าถ้าพวกเขาสามารถกู้เรือลำนี้ไปส่งคืนได้สำเร็จพวกเขาจะได้เงินค่ากู้เรือ 10% ของมูลค่าเรือหรือก็คือเงินมูลค่าสูงถึง$30 ล้านทุกคนยังตัดสินใจที่จะหาทางกู้เรือลำนี้แทนโดยมีเพียงฟอสเตอร์คนเดียวเท่านั้นที่รู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้และก็ไม่อยากจะทำภารกิจนี้ต่อฟอสเตอร์อ้างถึงกฎหมายสากลว่าก่อนจะได้รับเงินเรือลำนี้จะต้องไม่มีผู้รอดชีวิตเลยสักคนเท่านั้นกัปตันยังพูดติดตลกแต่เอาจริงว่าถ้าเจอใครรอดก็ให้ยิงทิ้งไปซะทุกคนก็หัวเราะผู้คิดว่ากัปตันล้อเล่นมีเพียงฟอสเตอร์คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ขำด้วยพวกเขาเริ่มแยกออกไปสำรวจส่วนต่างๆของเรือสตีฟกับสควิกกี้ถูกสั่งให้ไปหาทางซ่อมไฟฟ้าและพลังงานบนเรือแต่สตีฟก็บอกกับสควิกกี้ว่าเขาก็รู้สึกแปลกๆบนเรือนี้เหมือนฟอสเตอร์พวกเขาสำรวจไปที่แผงวงจรและก็ได้พบว่ามันไม่ได้พังอะไรเลยแต่ดูเหมือนกับมีใครบางคนแค่ถอดปลั๊กมันออกไปเท่านั้นพวกเขาก็เลยจัดการแก้ไขมันจนไฟฟ้าในเรือกลับมาใช้ได้ปกติเหมือนเดิมและคอมพิวเตอร์ก็เริ่มทำงานอีกครั้งลูกเรือวูดกับลูกเรือฮิโกะที่อยู่บนเรือซีสตาร์นั้นก็เริ่มเอาเชือกมาผูกเรือทั้ง2เข้าด้วยกันเพื่อเตรียมจะลากไปตามคำสั่งของกัปตันด้านของฟอสเตอร์เองก็เข้ามาบอกกับกัปตันว่าเธอว่าบนเรือนี่มันแปลกๆเพราะคอมพิวเตอร์บนเรือนั้นอยู่ๆมันก็เริ่มทำงานเองอยู่ๆลำโพงบนเรือก็เริ่มส่งเสียงดังขึ้นแล้วก็เกิดไฟฟ้าระเบิดจนฟอสเตอร์ตกใจและเราก็ได้เห็นเหมือนกับมีใครบางคนกำลังควบคุมกล้องวงจรปิดและมันก็ค่อยๆซูมเข้าไปหากัปตันแล้วก็ดูชื่อของเขาก่อนที่สมอของเรือโวลคอฟจะหล่นลงมาและพุ่งทะลุลำเรือซีสตาร์ด้านล่างจะเป็นรูและมันก็จมลงไปเหมือนกับมีใครบางคนสั่งการทำงานนี้ฟอสเตอร์ต้องหาทางช่วยชีวิตวูดกับฮิโกะบนเรือให้ทันวูดนั้นปลอดภัยดีแต่ฮิโกะนั้นบาดเจ็บหนักที่ขา
สตีฟรีบวิทยุไปแจ้งข่าวให้สวิกกี้รู้จะได้ระวังตัวเอาไว้เพราะเหมือนกับว่ามีคนอื่นอยู่บนเรือลำนี้ด้วยไม่ได้มีแค่พวกเขาก่อนที่สควิกกี้เองจะบอกไปว่าดูเหมือนเรือมันจะสั่งการปลดสมองด้วยตัวของมันเองสตีฟจึงบอกให้สควิกกี้ปิดประตูห้องเครื่องล็อกเอาไว้ให้ดีสตีฟบอกเรื่องนี้กับกัปตันจึงคิดว่าบนเรือนั้นน่าจะมีคนอื่นอยู่แน่ๆเพราะพวกนั้นคงอยากจะได้เงิน30 ล้านด้วยเหมือนกันพวกมันจึงพยายามจะกำจัดพวกเขาไปก่อนที่พวกเขาจะพาฮิโกะที่บาดเจ็บไปที่ห้องพยาบาลของเรือด้านของสควิกกี้เองที่อยู่ในห้องเครื่องคนเดียวเขาก็ได้เห็นหุ่นยนต์รูปร่างเหมือนแมงมุมเดินเข้าไปในท่อเครื่องยนต์สควิกกี้จึงเดินตามไปดูเพราะอยากรู้ว่ามันคืออะไรและเขาก็ถูกสายไฟรัดเข้าไปที่คอโดยมีกล้องวงจรปิดคอยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ด้านของวูดกับบริชชี่ก็ออกไปสำรวจห้องต่างๆแล้วก็ไปเจอห้องเก็บอาวุธมากมายรวมถึงจรวดมิสไซล์ด้วยแถมในนี้นั้นก็ยังมีเครื่องดีดตัวเอาไว้ใช้สำหรับหนีฉุกเฉินแต่ในนี้เองก็มีรอยเลือดเต็มไปหมดด้วยเหมือนกันที่ห้องพยาบาลฟอสเตอร์กำลังเย็บแผลให้ฮิโกะกัปตันเองก็ถามลูกเรือว่าพวกเขาจะเอาเงินส่วนแบ่งคนละ3 ล้านไปทำอะไรกันบ้างระหว่างที่กำลังคุยเล่นกันอยู่ๆก็มีคนปริศนาใส่หน้ากากแก๊สโผล่ออกมาแล้วก็ยิงสาดกระสุนไปทั่วทุกคนปลอดภัยดีส่วนคนปริศนาก็ถูกสตีฟจัดการจนสลบไปและพอถอดหน้ากากออกมาก็เพราะว่าเธอคือนักวิทยาศาสตร์สาวของเรือโวลคอฟเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเองสตีฟวิทยุหาสควิกกี้ที่ห้องเครื่องเพื่อจะให้เขาระวังตัวเผื่อมีลูกเรือโวลคอฟคนอื่นๆอยู่อีกแต่กลับไม่มีการตอบรับสตีฟก็เลยวิทยุไปบอกวูดกับริชชี่ที่อยู่ในห้องเก็บอาวุธให้ไปตรวจสอบหาสควิกกี้ว่าเขาหายไปไหนพอทั้ง2 คนเริ่มออกไปตามหาสควิกกี้พวกเขาก็ถูกหุ่นยนต์แมลงพุ่งเข้ามาโจมตีโชคดีที่เขามีอาวุธก็เลยจัดการมันลงได้ที่ห้องพยาบาลเองนักวิทยาศาสตร์ก็ฟื้นขึ้นมาในที่สุดเธอมีอาการตกใจกลัวอยู่ตลอดเวลาแต่สุดท้ายก็พูดคุยกันได้รู้เรื่องและเธอก็แนะนำตัวเองว่าเธอชื่อว่านาเดียเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเรือลำนี้นาเดียเอาแต่บอกว่าพวกเขาจะต้องรีบตัดไฟทั้งหมดบนเรือลำนี้ไม่งั้นทุกคนจะต้องตกอยู่ในอันตรายพวกเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือนาเดียบอกได้แค่ว่ามีแสงประหลาดส่งมาจากสถานีอวกาศเมียจนทำให้เรือเสียการควบคุมไปแต่กัปตันก็ไม่เชื่อเธอนาเดียจึงใช้จังหวะที่ทุกคนเผลอรีบวิ่งหนีออกจากห้องไปที่ชั้นล่างฟอสเตอร์เลยรีบตามไปจนทันและพยายามปลอบนาเดียอีกรอบจนเธอสงบลงนาเดียบอกว่าพวกเครื่องยนต์ต่างๆบนเรือลำนี้มันได้ทำการยึดเรือเอาไว้ทุกคนถูกฆ่าตายจนกระทั่งเหลือแค่เธอกับอเล็กซี่กัปตันของเรือที่เป็นผู้รอดชีวิต2 คนสุดท้ายฟอสเตอร์พยายามพูดให้กัปตันยอมฟังนาเดียถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่กัปตันกลับบอกว่านาเดียแค่เพี้ยนเพราะว่าเกือบตายก่อนที่พวกเขาจะพานาเดียกลับขึ้นไปส่วนด้านของวูดกับริชชี่ที่พวกเขาออกตามหาสควิกกี้ต่อแต่กลับไปพบห้องเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่พวกเขาก็เลยวิทยุเข้าไปแจ้งสตีฟให้ได้รู้เอาไว้ก่อนที่ทั้ง2 คนจะสงสัยและตัดสินใจเข้าไปสำรวจในห้องเครื่องจักรอันนั้นและก็พบว่าในนี้นั้นมีกลิ่นเหม็นเน่าและก็มีเครื่องจักรกำลังทำงานสร้างหุ่นยนต์แมลงเต็มไปหมดแต่แล้วก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งลุกขึ้นมาโจมตีริชชี่กับวูดจนทำให้วูดบาดเจ็บถูกตะปูยาวยิงเข้าที่ไหล่และพวกเขาก็รีบวิ่งหนีออกจากห้องนั้นจนกระทั่งไปเจอเขากับสตีฟระหว่างทางไปห้องเครื่องที่สควิกกี้อยู่พอดีแต่ดูเหมือนว่าห้องเครื่องจะยังล็อกไว้จากด้านในแต่แล้วจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างยิงเข้าใส่พวกเขาจากเงามืดทำให้ทั้ง3 คนต้องต่อสู้กับมันที่ห้องแคบินของเรือกัปตันยังยืนยันที่จะให้นาเดียพูดความจริงกับเขาเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวอะไรนี่แต่ระหว่างที่กำลังคุยกันสตีฟก็เดินเข้ามาพร้อมกับแบกเอาร่างของตัวที่ยิงใส่พวกเขาเข้ามาด้วยนาเดียบอกว่าร่างนี้คือศพของอเล็กซี่กัปตันของเรือลำนี้และเขาเองก็เป็นสามีของเธอด้วยนาเดียเล่าให้ทุกคนฟังว่าคลื่นแสงประหลาดที่เข้าโจมตีสถานีอวกาศเมียมันถูกส่งต่อลงมาที่เรือและมันก็เข้าควบคุมเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างบนเรือเอาไว้ทั้งหมดพวกมันเริ่มสแกนคอมพิวเตอร์เพื่อเก็บเกี่ยวเอาข้อมูลทุกอย่างและก็เริ่มสร้างห้องเครื่องยนต์เพื่อเปลี่ยนศพของพวกลูกเรือที่ตายไปให้กลายเป็นไซบอร์กชีวภาพสุดสยองพวกคนอื่นๆที่รอดพยายามหนีไปจากเรือจนหมดเหลือเพียงแค่นาเดียกับสามีที่หาทางจัดการกับหุ่นยนต์และเอเลี่ยนบนเรือกันแค่2 คนและหุ่นยนต์ตัวนี้ก็คือสามีของเธออดีตกัปตันของเรือลำนี้นั่นเองนาเดียบอกว่าพวกเขาต้องหาทางตัดสายไฟฟ้าหลักของเรือเพื่อหยุดการทำงานของพวกหุ่นยนต์แต่กัปตันที่เห็นขนาดนี้ก็ยังไม่ยอมเชื่ออยู่ดีวูดเองที่โดนแทงที่ไหล่ก็เอาแต่โวยวายไม่หยุดทำให้ฟอสเตอร์ที่กำลังหงุดหงิดจึงเดินเข้าไปกระชากเอาเหล็กที่ไหล่ของวูดออกและก็ได้เห็นว่าตอนนี้เรือกำลังออกจากตาพายุมุ่งเข้าหาขอบพายุแล้วและเพราะตอนนี้เรือนั้นบังคับทิศทางไม่ได้พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปที่ห้องเครื่องที่ถูกล็อกไว้เพื่อหาทางควบคุมเรือและพวกเขาก็ไปเจอเขากับสควิกกี้ระหว่างทางที่ตอนนี้เขาได้กลายร่างเป็นไซบอร์กเรียบร้อยแล้วสควิกกี้พุ่งเข้าโจมตีคนที่อยู่ใกล้ที่สุดซึ่งก็คือวูดและก็จัดการฉีกเขาออกจากนั้นก็มีหุ่นยนต์ยักษ์โผล่เข้ามาอีกตัวหนึ่งเข้าโจมตีพวกเขาด้วยทุกคนรีบวิ่งหนีไปที่ห้องส่งวิทยุแต่เพราะเครื่องส่งถูกทำลายไปจนหมดพวกเขาจึงไม่สามารถส่งข้อความออกไปขอความช่วยเหลือได้ริชชี่ซ่อมเครื่องส่งจนสำเร็จและพยายามส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือแต่แล้วกัปตันก็ยิงใส่เครื่องซ่อมจนพังไปอีกรอบเพราะเขาตั้งใจจะกู้เรือลำนี้เพื่อเงิน30 ล้านและจะไม่ยอมให้ใครมาขวางฟอสเตอร์ที่เหลืออดกับกัปตันในที่สุดและเธอก็พุ่งเข้าไปต่อยเขาจนหน้าหันก่อนจะหันไปแก้มาให้กับนาเดียเป็นอิสระริชชี่ได้รับข้อความที่เอเลี่ยนส่งเข้ามาคุยกับพวกเขา
มันบอกว่าหลังจากที่มันเข้ามาถึงโลกและก็ได้เก็บเกี่ยวข้อมูลจากในคอมพิวเตอร์มาทั้งหมดทำให้มันได้รู้ว่าสิ่งที่เป็นอันตรายต่อโลกและสิ่งมีชีวิตอื่นๆมากที่สุดก็คือมนุษย์มันมองว่ามนุษย์นั้นคือไวรัสของโลกและจะต้องถูกกำจัดและทำลายทิ้งให้หมดแต่พวกมันเป็นแค่คลื่นวิทยุและระบบไฟฟ้ามันต้องการระบบประสาทและกล้ามเนื้อเพื่อทำงานและเคลื่อนไหวทำให้มันต้องการร่างของคนเพื่อมาใช้เป็นอะไหล่ของพวกมันก่อนที่สัญญาณจะถูกตัดขาดไปริชชี่สติแตกทันทีและสควิกกี้ก็โผล่เข้ามาริชชี่จะยิงใส่สควิกกี้ไม่ยั้งแล้วก็วิ่งหนีหายไปคนเดียวและเขาก็ยิงใส่เจ้าพวกหุ่นจิ๋วตามข้างทางก่อนจะโกยเอาซากศพของพวกมันติดมือมาด้วยเพื่อจะไปสร้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการหลบหนีของตัวเองส่วนลูกเรือคนอื่นๆก็รีบหนีออกจากห้องนั้นเหมือนกันแต่กัปตันยังอยู่ที่ห้องนั้นไม่ยอมหนีไปไหนกับคนอื่นด้วยและเขาก็ทำการทักทายและพูดคุยกับเอเลี่ยนเขาจะบอกกับพวกมันว่าเขาคือมนุษย์ที่สูงส่งกว่ามนุษย์คนอื่นๆแต่ก็บอกว่าเขาสามารถพาพวกเอเลี่ยนไปส่งที่ไหนๆก็ได้ตามที่พวกมันต้องการเขาแค่ให้มันช่วยเขาขนส่งเรือไปที่ถึงฝั่งได้เอเลี่ยนมันก็เลยบอกให้เขาไปที่ห้องเครื่องจักรหมายเลข14กัปตันตามไปที่ห้องเครื่องจักรในนั้นมีซากศพของคนมากมายกองเรียงรายเหม็นคละคลุ้งเต็มไปหมดเพื่อรอเวลาจะนำไปใช้ทำเป็นไซบอร์กก่อนที่กัปตันจะบอกว่าดูเหมือนว่าผู้ลูกเรือคนอื่นๆกำลังเตรียมจะจมเรือลำนี้อยู่พวกลูกเรือคนอื่นๆพยายามไปที่ห้องคอมพิวเตอร์แต่คอมมันกลับไม่อยู่ในห้องนั้นแล้วพวกเขาก็เลยออกตามหาไปทั่วตามห้องต่างๆก่อนที่พวกเขาจะถูกหุ่นยนต์ผีพุ่งเข้ามาโจมตีอีกรอบพวกเขาจะเป็นต้องหาทางหนีไปอีกทางนาเดียจึงบอกให้ทุกคนหนีไปที่ห้องเสาสัญญาณด้านบนแต่ระหว่างทางพายุที่รุนแรงก็พาฟอสเตอร์จะเกือบตกทะเลไปแต่ฮิโกะก็รีบมาช่วยเธอเอาไว้ก่อนที่ตัวเองจะตกทะเลลงไปแทนฟอสเตอร์ นาเดียและสตีฟรีบวิ่งหนีไปที่ห้องเสาสัญญาณและก็ได้เห็นแผนที่ในห้องนั้นและก็ได้รู้ว่าเรือมันกำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะลอร์ดฮาวซึ่งเป็นเกาะที่เป็นที่อยู่ของทีมวิจัยของทหารอังกฤษที่มีระบบเชื่อมต่อสัญญาณไปทั่วโลกและถ้ามันไปถึงที่นั่นได้มันก็จะสามารถกระจายไปทั่วและพวกมันจะสามารถยึดครองโลกและฆ่ามนุษย์จนหมดได้พวกเขาได้รับสัญญาณจากริชชี่ที่หนีไปคนเดียวแต่ก็ไม่สามารถตอบกลับเขาได้พวกเขาจึงตัดสินใจจะปล่อยน้ำมันให้ท่วมห้องเครื่องของเรือจนหมดและจะใช้จรวดมิสไซล์ระเบิดเรือลำนี้ให้จมลงอยู่ๆกัปตันก็โผล่เข้ามาและตอนนี้เขาได้กลายเป็นหุ่นยนต์ผีไปเรียบร้อยแล้วและมันก็เข้าโจมตีพวกเขาหลังต่อสู้กันอยู่พักใหญ่ในที่สุดนาเดียก็จัดการใช้ระเบิดยัดเข้าใส่ร่างของกัปตันก่อนที่สตีฟจะจัดการผลักกัปตันเข้าไปขังไว้ในห้องเล็กๆข้างในและเกิดระเบิดขึ้นจนร่างของหุ่นยนต์กัปตันถูกทำลายลงในที่สุดพวกเขารีบตามไปหาริชชี่ตามสัญญาณที่เขาส่งมาและดูเหมือนว่าริชชี่เองก็เตรียมแผนการหนีของเขาเอาไว้แล้วทั้ง3คนเริ่มแผนการจมเรือโดยการปล่อยน้ำมันเข้าใส่เรือให้ท่วมห้องเครื่องก่อนจะเซตระเบิดเวลาไว้ที่15 นาทีเพื่อให้มันระเบิดแต่แล้วหุ่นผียักษ์ก็โผล่เข้ามาอีกรอบแล้วก็โจมตีพวกเขาจนสตีฟสลบไปและฟอสเตอร์ก็กระเด็นตกลงไปในบ่อน้ำมันซึ่งในนั้นมีศพของคนนับ10 คนลอยอยู่เจ้าหุ่นยนต์ยักษ์เดินเข้ามาจับตัวฟอสเตอร์เพื่อทรมานและก็ถามเธอว่าเธอเก็บระเบิดเอาไว้ที่ไหนระหว่างที่มันกำลังทรมานเธออยู่ริชชี่ก็โผล่เข้ามาและก็ยิงปืนร็อกเก็ตลันเชอร์เข้าใส่เจ้าหุ่นยักษ์เพื่อช่วยเคลลี่เอาไว้จนเธอรอดมาได้เจ้าหุ่นยนต์มันยังไม่ตายแต่มันกลับลุกขึ้นมาและก็ทำลายห้องนั้นจนแตกเป็นเสียงๆและเศษซากมันก็หล่นลงมาทับขวางทางริชชี่กับสตีฟและฟอสเตอร์กับนาเดียก็แยกไปคนละทางหุ่นยักษ์ไล่ตามฟอสเตอร์กับนาเดียและพวกเธอก็ต้องรีบหนีไปก่อนส่วนสตีฟเองเขาก็ลุกขึ้นมาได้และก็พบว่าริชชี่นั้นถูกเศษเหล็กทับเอาไว้และกำลังจะตายแต่ก่อนตายริชชี่ได้บอกกับสตีฟว่าในห้องเก็บอาวุธนั้นมีเครื่องดีดตัวหนีอยู่เครื่องหนึ่งนั่นเป็นทางที่สามารถใช้หนีได้ก่อนที่ริชชี่จะตายไปด้านของฟอสเตอร์กับนาเดียพวกเธอถูกหุ่นยนต์ตามทันก่อนที่มันจะโชว์ให้พวกเธอดูว่ามันหาระเบิดเจอแล้วและมันก็หยุดชนวนเอาไว้ก่อนที่มันจะระเบิดในตอนที่ทั้งคู่กำลังจะถูกหุ่นฆ่านาเดียจึงตัดสินใจสละชีวิตตัวเองยิงปืนพลุไฟเข้าใส่ถังน้ำมันเพื่อหวังจะฆ่าหุ่นยนต์ตัวนี้และเปิดทางหนีฟอสเตอร์ได้วิ่งหนีไปที่ห้องเก็บอาวุธแล้วก็ได้เจอกับสตีฟอีกครั้งสตีฟพาฟอสเตอร์ไปที่เครื่องดีดฉุกเฉินแต่เพราะว่าเครื่องมันใช้ได้แค่คนเดียวสตีฟจึงอาสาจะอยู่บนเรือแทนเพื่อจะให้ฟอสเตอร์ได้หนีแต่ฟอสเตอร์กลับไม่ยอมเธอกอดสตีฟเอาไว้แน่นก่อนที่จะกดปุ่มดีดตัวในจังหวะเดียวกับที่เรือระเบิดพอดีพวกเขาถูกดีดออกจากเรือไปทั้ง2 คนและเรือก็ระเบิดขึ้นเป็นไฟแดงฉานไปทั่วทั้งท้องฟ้าจนทำให้เรือของทหารอเมริกันมองเห็นไม่ได้จากระยะไกลทั้ง2 คนลอยคออยู่กลางทะเลโดยมีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยบินมารับตัวพวกเขาหนีออกมาจากที่นั่นและหนังก็จบลง